เราควรเรียก black people ว่าอะไรในภาษาไทยอะไรที่คนผิวสีsensitive เวลาเราดูหนังเนี่ยเราจะเห็น black people เนี่ยเขาเป็นคนสนุกชีวิตจริงเขาเป็นคนแบบนั้นไหมในอเมริกาใช่ไหมคะ Asian character ต้องช่วยเขาทำการบ้าน The nerd คนผิวสีก็ต้องช่วยเขามีความสุขบางครั้งไม่ชอบเขาบอกว่า black people เนี่ย are into fashion เรื่องทรงผม sneakers Y2K เนี่ยคำถามคือเทรนด์ถัดไปคืออะไรครับ ยังไม่รู้ ปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยเปิดรับเรื่องคนผิวสีเนี่ยมากแค่ไหนแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัฒนทีมนะครับรายการที่เราจะไปรวบรวมคำถามที่ทั้งผมเองและคนทางบ้านนะครับสงสัยเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกมาสัมภาษณ์ผ่านมุมมองของคนชาตินั้นเอาให้รู้คำตอบกันไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับให้ลิซซี่แนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมครับได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone หนูชื่อ Lizzie Okafor นะคะ My dad is Nigerian and my mom is Thai half African American I was born and raised in Thailand ก่อนที่เราจะไปคำถามเนี่ยขอถามเลยได้ไหมว่าเราควรเรียก black people ว่าอะไรในภาษาไทยด้วยความเคารพเลยเราต้องถามเพราะว่าบางทีในภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า black person หรือว่า black people แต่พอแปลเป็นไทยแล้วคนดำเรียกว่าผิวสีดีสุดค่ะ because คนดำหลายคนใช้เป็นคำบูลลี่เนาะค่ะหนูก็เคยโดนแบบอีดำอะไรแบบไม่รู้ว่าพูดได้ไหมคะพูดได้แบบนั้นไม่แล้วตอนนี้ไม่มีใครค่อยชอบนะคะแต่เวลาพูดภาษาอังกฤษเรียกว่า black person ดีสุดค่ะอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้เป็น African หรือว่า African American ก็เรียกว่า black person ไม่ควรใช้ว่า colored because มันมี history เกี่ยวกับ slavery ใช่ไหมคะเขาจะไม่เรียกว่า black ส่วนมากจะเรียกว่า colored people and white people คือใน black person ในเทอมภาษาอังกฤษมันดูปกติแต่เรียกเป็นคำว่าดำในภาษาไทยมันดูแบบว่าคำ negative เนี่ยมันจะมี negative ถ้าจะพูดภาษาไทยเอาผิวสีคิดว่านั้นคำดีสุดค่ะเวลาเราดูหนังเนี่ยเราจะเห็น black people เนี่ยเขาเป็นคนสนุกเป็นคนสร้างสีสันจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตจริงเขาเป็นคนแบบนั้นไหม Do you speak any English? Do you understand the words that are coming out of my mouth? I think so most of the time yes โอเคคือหนูดูเป็นมันตลกเป็นเรื่องน่ารักดีแต่หลายคนถ้าแบบดู in depth หนัง American อะไรหนังที่แบบจาก 1990s you know ยุคเก่าพวกเราแค่เป็นคนตลกพวกเราไม่มี feelings ไม่มี story ที่ดีบางครั้งชอบเถียงกับเพื่อนเหมือนเป็นตัวที่อยู่ในนั้นเพื่อแบบเหมือนสร้างความตลกสร้างความเฮฮาให้ช่วยคนอื่นใน situation ที่ไม่ดีพวกเราต้องเป็นคนที่ช่วยเพื่อนไม่มีใครช่วยเราเขาเรียกว่า comedic relief Lee, I got a big problem, man. Whatever you need, I can get it for you. I'm sorry, buddy. Sorry for what? แล้ว main character ก็คือคนผิวขาวใช่ไหมคะเขามี feeling หลาย feeling เป็นคนดีเป็นคนน่ารักผู้ชายชอบเขาอะไรแบบนี้สมมติดูหนังในอเมริกาใช่ไหมคะแล้วเห็นคน Asian เขาจะคนฉลาดแต่ Asian character ต้องช่วยเขาทำการบ้าน The nerd คนผิวสีก็ต้องช่วยเขามีความสุข you know เขาก็บางครั้งไม่ชอบพี่เห็นภาพเลยพอยกตัวอย่างบอกเป็นเอเชียเพราะว่าคนเอเชียในหนังอเมริกันเลยนะเราเป็นเด็กเนิร์ดเราเป็นเด็กที่เก่งเลขเราเป็นเด็กที่แบบว่า size character ที่คอยช่วยพระเอก She's got it I'm picking up all kinds of gack from the house, man. Small stuff, maybe a digital camera, an MP3 player. Nothing of the size of what we're looking for. We got some. ทำไมเขาไม่คิดบทอื่นให้เรากันบ้าง โอ้โหเก็ตเลยลิซซี่พูดมานี่เก็ตเลยไปดูหนังฝรั่งปะเขามองเอเชียยังไงเอเชียคือคนที่เนิร์ดคนที่แบบพิมพ์คอมคนที่แบบเป็นแฮกเกอร์ก็เหมือนคนผิวสีที่เขาแบบเป็นคนตลกในหนังซึ่งจริงๆเขาอาจจะไม่ใช่คนตลกคนโปกฮาคนเฮฮาตลอดเวลาก็ได้ปะทำไมคนผิวสีเนี่ยร้องเพลงเพราะจังกล่องเสียงเขาทำด้วยอะไรหลายคนที่เป็นคนผิวสี African American หรือว่า African อะไรแบบนี้เขาเรียกว่า God's gift Really? อันนี้คือของขวัญจากพระเจ้านี่แหละโดนมาเยอะแล้วพระเจ้าก็ให้พวกเราหลายเพลงที่เกิดขึ้นใน African American ใช่ไหมคะที่อเมริกาที่แบบคนผิวสีเริ่มมันมาช่วง slavery ช่วงโดนเหยียดอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับทุกคน disclaimer ไว้เลยแค่พูดปกติเนี่ยเขาจะมี rhyme อะไรของเขาเขาเหมือนแรปแล้วหนูก็เคยมีหลายคนนะคะมาบอกหนูว่าแบบชอบแรปไหมชอบหนูคิดว่าลิซซี่จะแรปได้นะหนูแรปไม่ได้ค่ะหลายคนหนูรู้เป็นคนผิวสีไม่ชอบแรปไม่ชอบฟังเพลงแรปอ้าวเหรอหนูจำได้ว่าหนูเข้าไป rooftop ใช่ไหมคะแล้วหนูเป็นคนเดียวเป็นคนผิวสีเขาก็เปิดเพลงแบบ pop song Ariana Grande แบบนี้เพลงธรรมดาหนูเข้ามา10 นาทีเขาเปลี่ยนเป็นฮิปฮอปเปลี่ยนเป็นแรปหนูไม่รู้ว่าเปลี่ยนเพื่อหนูหรือเปล่าแต่หนูแบบทั้งคืนเลยเพราะว่าจะพยายามแบบ culture appreciation หรือเปล่าหนูคิดว่าเป็นแบบนั้นหนูคิดว่าก็น่ารักดีนะคะเขาอยากโชว์ว่าแบบ
welcome to Thailand ปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยเปิดรับเรื่องคนผิวสีเนี่ยมากแค่ไหนแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีการรณรงค์ว่าโอเคห้ามล้อเลียนห้ามบูลลี่ด้วยลักษณะรูปร่างทางสีผิวทางอะไรแบบเนี้ยหนูคิดว่ามากค่ะแบบมากสำหรับหนูอยู่ที่นี่20 ปีหนูคิดว่าหนูพูดได้ว่าแบบมันเป็นแบบไหนหนูเคยโดนเหยียดหนูอยู่โรงเรียนอินเตอร์ทั้งชีวิตเลยค่ะไม่เคยแบบอยู่โรงเรียนไทยใช่ไหมคะแต่มีเพื่อนคนไทยหนูก็เคยโดนแบบเหยียดเหมือนกันค่ะในโรงเรียนเหมือนกันถ้าปิดไฟมองลิซซี่ไม่ได้เลยเดินในห้างก็มีเด็กถามว่าอีดำหนูก็แบบตลกขนาดนั้นหรอเสียใจมากเลยค่ะร้องไห้แล้วแบบหนูก็บอกแม่ว่าทำไมให้หนูมาอยู่ที่ประเทศไทยทำไมต้องแบบเจอคนไทยเคยมีช่วงนึงนะคะหนูบอกคุณแม่หนูแบบหนูไม่อยากเป็นคนไทยแล้วแม่หนูก็โดนแม่ก็บอกว่าแบบเดี๋ยว in the future เดี๋ยวพยายามให้แบบเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นคือมันไม่ควรเป็นเรื่องธรรมดานะคะมันไม่ควรนะครับมันตลกมากเลยนะคะบางครั้งหนูจะอธิษฐานให้เขาให้แบบพอให้โตขึ้นแล้วมีความรักให้ทุกคนพ่อแม่หนูสอนให้มีความรักแม้ว่าจะไม่ดูเหมือนกันหนูก็แบบตอนเป็นเด็กหนูก็แบบโอเคไม่เป็นไรเขาไม่รู้ความรักเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากแล้วก็เป็นคนที่ต้องชมนะว่าครอบครัวเนี่ยมีส่วนนะที่ทำให้เราแบบยังเฮลตี้ได้ในแบบ mentally เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องที่เด็กไม่ดีคือพ่อแม่ต้องสอนลูกให้แบบ accept culture แต่หนูคิดว่าตอนนี้ accept มากขึ้นนะคะหนูก็คุยกับคนอื่นนะคะที่เป็นแบบ African American ที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยเขาบอกว่าเราว่าไงเขาก็บอกว่าประเทศไทยดีนะรักคนดำแต่หนูคิดว่าบางคนก็มี bad experience ที่ประเทศไทยแบบเคยโดนเหยียดเหมือนกันแม้ว่าตอนนี้เหมือนกันหนูเคยมีคนในคอมเมนต์หนู like African American หรือว่า African ที่มาบอกว่าแบบคนไทยไม่ค่อยชอบคนดำนะอะไรแบบนี้ไม่ค่อยชอบคนผิวสีมาชอบพูดเกี่ยวกับผิวเราหนูแค่แบบบอกเขาว่ายูไม่ได้เจอทุกคนนี่แหละเจอแค่คนเดียวที่เหยียดเธอไม่ได้แปลว่าคนไทยเป็นแบบนี้หมดเลยคือพี่ว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยพูดแบบสนุกปากมีอะไรอยากบอกคนที่คิดแบบนี้อยู่บ้างว่าพูดแล้วมันเจ็บนะสมมติอยู่ที่ประเทศที่แบบตัวเองเป็นผิวตรงกันข้ามเลยใช่แล้วจะชอบไหมถ้าทุกวันมีคนมาแบบล้อผิวเธอที่เธอเปลี่ยนไม่ได้เธอจะชอบไหมคงไม่ชอบใจเขาใจเราเนาะผมว่านะจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันมันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเว้ยแต่มันก็ยังไม่ดีที่สุดยอมรับเลยมันยังมีคนบางกลุ่มที่ยังล้อเลียนโดยใช้คำพวกนี้อยู่มันไม่เหมาะสมแล้วมันไม่ควรแล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเผลอใช้อย่างไม่ตั้งใจผมว่าคำว่านี้แล้วก็จุดๆก็ไม่ควรพูดเช่นกันรู้สึกยังไงเวลาเห็นโฆษณา whitening ต่างๆในประเทศไทยคิดยังไงเวลาแบรนด์โฆษณาว่าขาวคือดีขาวคือสวยคือไม่ควรทำถ้าคือมัน fake marketing อยู่ดีค่ะแล้วแบบมันทำเหมือนผิวสีมันไม่สวยจริงเห็นด้วยคือหนูก็เข้าใจนะคะสมมติว่าเป็นคนขาวทั้งชีวิตแล้วผิวขาวทั้งชีวิตแล้วไม่อยากผิวเข้มหนูก็เข้าใจแต่คิดว่าถ้าอยากทำ marketing แบบนั้นควรพูดคำที่ดีโชว์รูปภาพที่ดีไม่ใช่โชว์ว่าเอาคนผิวสีมาคนผิวเข้มกว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนผิวขาวหนูคิดว่ามันลบนิดนึงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าอยากตอบเป็นภาษาอังกฤษจะตอบว่าอะไร I would say that's your thinking it's not true we're in 2024 now having that kind of thinking is setting us way back we should stop that it's time to accept differences in skin color ถ้าเขาจะคิดลบไม่ต้องไปซื้อจากแบรนด์นั้นไปซื้ออย่างอื่นถ้าเขายังมีความคิดแบบนั้นแล้วคำแบบไหนที่เราคิดว่าโอเคในแบบ in the market ก็บางครั้งพูดว่า protecting ก็ได้หรือว่า moisturizing nourishing คิดว่า nourishing ดีนะคะแบบเพราะว่าเวลาพูดเกี่ยวกับ whitening หรือว่า brightening มันแค่ดู outside if you say nourishing มันแปลว่าแบบ you care เรื่อง health ของ customers เหมือนกันคนผิวสีหลายคนก็ใส่ sunscreen นะคะไม่ได้แปลว่าจะกลัวดำขึ้นเขาแค่อยาก protect from sunlight มันมีแมลงจาก sun ด้วยนะคะหลายคนก็เดินจากแดดร้อนมากคนทาครีมกันแดดอยู่แล้วนะเพราะว่านอกจากแมลงแล้วยังมีแบบทำให้ผิวเราเนี่ย aging เร็วขึ้นใช่จริงๆค่ะ wrinkles ก็มีบางคนก็ไม่อยากผิวเข้มขึ้นก็เข้าใจอยากเก็บผิวตัวเองไม่เป็นไรเขาบอกว่า black people เนี่ย are into fashion เรื่องทรงผมการใส่รองเท้า sneakers หรือเทรนด์การแต่งตัววัยรุ่น Gen Z ที่ใส่ทรงแบบ baggy Y2K เนี่ยคนผิวสีก็เป็นคนเริ่มเทรนด์นี้เหมือนกันคำถามคือเทรนด์ถัดไปคืออะไรครับยังไม่รู้ ยังไม่รู้ แต่ดูคิดว่าการ hip hop dressing cool and hip แน่นอนค่ะคนผิวสีเริ่มแน่นอนค่ะแบบ Y2K เหมือนกันที่ Beyonce เป็นกลุ่มเขาแต่งตัว Y2K มักจะใส่แบบ skinny jeans low rise jeans จะเห็นเอวอะไรแบบนั้น crop top แต่ไม่ได้แปลว่าคนผิวสีหลายคนต้องแต่งแบบนั้นนะคะหนูรู้หลายคนผิวสีที่ชอบแต่งตัว coquette you know like cutesy style เช่นหนูดูชอบใส่สีชมพูอะไรแบบนั้นบางครั้งก็ไม่ได้ชอบใส่ hip style you know คนก็บอกว่าแบบทำไมอยากเป็นเหมือนผู้หญิงคนขาวหรอ you wanna be a white girl คือในชีวิตนี้คนก็จะมีอยู่แล้วเนาะคนก็จะแบบต้องมีคนที่แบบ
ไม่ คือมันจะมีคนมาจัดเราเสมอว่าเราจะแต่งตัวอะไรก็ตาม ใช่ค่ะ ถูกไหม อย่าไปโฟกัสกับคนที่คิดลบ นั่นสิก็ต้องแต่งได้สิถูกไหม ใช่ มันไม่ได้ยึดติดกับสีผิวอยู่แล้วนี่ถูกไหมมันเป็นสไตล์การแต่งตัว ใช่ I feel like มันมีความแบบ diverse you know we're able to integrate in other fashion styles ไม่ต้องใส่แค่ hip style หรือว่าแบบ hip hop cool style บางครั้งอยากแต่งตัว minimalistic ก็ได้เหมือนสาวเกาหลีพวกเราใส่ได้หมดใช่ค่ะแต่ next trend ยังไม่รู้ค่ะต้องรอดูค่ะ ขอบคุณที่ตอบคำถามเรื่อง next trend เพราะพี่อยากรู้เหมือนกันว่า next trend คืออะไรครับเพราะว่าเราทำมาหมดแล้วรองเท้าสนีกเกอร์พี่ก็ใส่แล้วพี่ก็มีเยอะมากเลยเขาบอกว่าคนผิวสีเนี่ยประดิษฐ์แสแลงเยอะมากแบบสร้างแสแลงอย่างงู้นอย่างนี้มีแสแลงอะไรบ้างที่คนผิวสีเป็นคนคิด girl ก็ได้หรือว่า period หนูคิด คำว่า girl นี่ พว ใช่ กเรา เลย ใช้พวกเราเริ่มต้นแน่นอน girl ค่ะ เนี่ย Louder! Yes, girl! Oh, girl. หนูพูดหลายครั้งกับเพื่อนก็แบบพูดตาม เอาเหรอ girl หรือว่า period Period. Period. พี่วี แบบ นี่คน จบ ผิวสีเป็นคนประดิษฐ์เหรอ ใช่ค่ะ period จบ ตอนทำวิดีโอเนี้ยผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าเทรนด์ fashion language slang มันมาจาก black communities เยอะมาก ถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่นนะครับ in my humble opinion ในความคิดเห็นของผม ใครจะแต่งอะไรได้เลยตามสบายเลยแฟชั่นชุดบีฟรีอะใครใส่ก็ได้คือแน่นอนแฟชั่นเนี่ยมันก็มีทั้ง black communities ที่เขาเป็นคนสร้างแฟชั่นขึ้นมา Korean fashion European fashion Parisian White American นู่นนี่นั่นดังนั้นผมเชื่อว่าในโลกนี้มันมีทั้ง trendsetter คนสร้างเทรนด์ trend follower คนตามเทรนด์ดังนั้นคนสร้างและคนตามเนี่ยควรจะมีสิทธิ์ที่จะสร้างที่จะตามใจเราอะไรที่คนผิวสีอะ sensitiveคือคำถามเนี้ยเรารู้แหละว่าในภาษาอังกฤษอะ N word เนี่ยห้ามพูดไม่ควรพูดไม่ควรใช้เลยนะทีนี้คำถามก็คือว่ามันมีอะไรอีกไหมที่คนผิวสีเนี่ย sensitive โดยที่คนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ก็ได้มันมีคำหนึ่งเรียกว่า cultural appropriation ไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่าครับส่วนมากจะเป็น African American ที่ไม่ชอบรู้จัก dreadlocks ไหมคะมันก็เหมือนแบบนี้แต่มันจะแบบ thicker แล้วมันจะใหญ่กว่าหนากว่านี้ใช่ค่ะคนผิวสีเริ่มแล้วบางครั้งก็จะมีคนแบบ Asian หรือว่าคนขาวมาใส่แบบนี้เขาจะไม่ชอบคือหลายคน African American ใช่ไหมคะมีผม dreadlocks แล้วเวลาไปสมัครงานคนบอกว่าเปลี่ยนผมได้ไหมมันไม่ดู professional คือหนูพูดlike สำหรับทุกคนไม่ได้นะคะแต่ส่วนมากที่หนูเจอ African American ไม่ชอบเลยเขาเรียกว่า cultural appropriation ก็เขาคิดว่าแบบอ้าวทำไมตอนนั้นไม่ชอบแต่ตอนนี้ชอบคือมันกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเขาทำแล้วคุณปฏิเสธไม่ให้เขาเข้างานไม่ให้เขาทำงานเพราะมองว่าไม่มืออาชีพแต่ปัจจุบันคุณ adoptแฟชั่นเข้าไปเมื่อก่อนทำไมไม่ให้ทำไมเดี๋ยวนี้คุณทำเองซะละแต่หนูไม่ได้คิดว่าคน African American คิดอย่างนี้หมดนะคะหรือว่าหลายคน African American มาที่ประเทศไทยเขาก็เปลี่ยน mindset นิดนึงจาก experience ของหนูที่คุยกับ African American กับคน African ค่ะก็หนูคุยกับทั้งสองคน African ก็บอกว่าคนไทยก็ชอบ African culture เนอะก็สมมติว่าเขาชอบ ใส่เลย culture ล่ะเราก็ทำไม่ได้หรอใช่ก็ทำเลยเขาก็เห็นแบบนั้นในคน African เขาเรียกว่า culture appreciation ก็แปลว่า appreciate culture เราก็คนส่วนมากคนแอฟริกันจะคิดแบบนั้นไม่ค่อยคิดมากดังนั้นนะมันมี2คำที่เราควรรู้จักก็คือคำว่า culture appreciation การ appreciate หรือการซาบซึ้งในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งที่เราเอามากับอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า culture appropriation มันคือการที่เราไปเอาอะไรบางอย่างของ culture เข้ามาโดยที่ไม่เข้าใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไรบางคนอะทำทรงผมแบบเขาแต่งตัวแบบเขาแล้วไม่ได้เข้าใจอ่ะเขาก็รู้สึกเซนส์ไงมันเหมือนแบบยูมา make fun of me หรือเปล่ายูไม่ใช่คนแบบเขาอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้นะเมื่อก่อนทำไมยูบอกไม่มืออาชีพปัจจุบันยูทำแล้วดูเท่ดูคูลดูเมนสตรีมแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยไม่ทุกคนที่เขาเซนซิทีฟดังนั้นทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ core value ของ black people เนี่ยคืออะไรก่อนจะตอบเดี๋ยวแชร์ก่อนว่า core value ของคนไทยคืออะไร core value ของคนไทยคือเกรงใจชิลๆสบายๆมีมารยาทพี่ก็เลยอยากรู้ว่า core value ของ black people black community คืออะไรโอเคคำหนึ่งต้องเป็น community หรือว่า family การเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่เลยทุกครั้งที่หนูเดินคนเดียวใช่ไหมคะแล้วหนูเจอแบบคนผิวสีเขาชอบแบบมาทักทายชอบพูดว่าแบบหายากเลยนะคนผิวสีที่ประเทศไทยแล้วเขาจะแบบบอกว่า you're my sister เธอเป็นพี่สาวน้องสาวของเราที่ไนจีเรียใช่ไหมคะก็ในหมู่บ้านนี้แหละค่ะแบบเหมือนหมู่บ้านใช่ไหมคะถ้าหนูเดินไปทุกคนก็แบบจะมาทักทายไม่เคยรู้จักกันแค่แบบ good afternoon ทุกครั้งต้องมี good afternoon good evening good morning คือทักทายตลอดหนูอยู่เดือนนึงรู้จักทุกคนในหมู่บ้านแล้วจริงวะเนี่ยหมดแล้วนะพี่รู้จักคนแถวนี้ไหมไม่รู้จักเลยใช่ in Africa จะรู้จักวันแรกแหละใช่ค่ะในซอยอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นแอฟริกาเราต้องรู้จักกันหมดเลยคุณลุงป้าคุณป้าบ้านนี้สมมติว่าถ้าพี่ทีมแบบแก่กว่านี้หนูจะเรียกว่าแบบลุงใช่ไหมหรือว่าน้าพวกเราก็เรียก uncle auntie อะไรแบบนี้ same skin color ผิวสีเหมือนกันครอบครัว family เป็น family ทันที
แล้วมันมี culture shock อะไรไหมที่แบบบางที่เด็กไทยหรือเด็กอินเตอร์ชาติอื่นเนี่ยเขาแบบสงสัยแล้วมาถามเรา African culture อาจจะเหมือน Asian culture นิดนึงนะคะเหมือน Asian culture respect พ่อแม่มาก respect family มาก African culture มีแบบนั้น Asian American culture ต้องได้เกรด A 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 ใช่ไหมคะ African culture ก็ต้องเป็นแบบนั้นค่ะแบบต้องเก่งการเรียนอะไรแบบนี้สุดท้ายละเคยโดนเลือกปฏิบัติไหมเคยโดนค่ะเวลาเป็นเด็กอาจจะโดนว่าแบบหลายคนอาจจะไม่เป็นเพื่อนหนูถ้าหนูเป็นคนเด็กผิวสีคนนึงแล้วมีหลายคนเด็กไทยใช่ไหมคะบางเด็กไทยอาจจะกลัวไม่อยากคุยกับหนูอะไรแบบนี้แต่ว่าโตขึ้นแล้วถ้าหนูเป็นคนผิวสีคนนึงในห้องแล้วมีแค่คนไทยหนูจะไม่รู้สึกว่าแบบอับอายหรือว่าไม่ควรอยู่ในห้องนี้เพราะหนูเห็นว่าหลายคนไทยมาคุยกับหนูไม่ได้รู้สึกแปลกแล้วไม่ได้รู้สึกแปลกเลยค่ะหนูก็คิดว่ามันต่างกันมากมันเปลี่ยนไปค่ะสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะใช่ค่ะดีขึ้นนะคะจริงๆคำถามพี่เนี่ยหมดแล้วมีอะไรอยากบอกคนดูไหมในฐานะที่เราเป็น Blasian ก็คือ Black บวก Asian ที่อาศัยอยู่ที่ไทยหนูแค่บอกว่าแบบหนูเติบโตที่นี่แล้วจะอายุ21แล้วใช่ไหมคะอยู่ที่นี่แบบ20 ปีแล้วหนูก็เจอสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่แย่แบบแย่มากตั้งแต่เป็นเด็กแล้วแล้วหนูก็เติบโตจากนั้นหนูก็คิดว่า society ก็เติบโตจากนั้นเหมือนกันหลายคนที่เป็น Asians you know อาจจะแบบเหยียด other Asians หลายคนที่เป็น African อาจจะเหยียด other Africans อะไรแบบนี้ก็เจอในทุก culture แหละเนาะแต่แค่บอกว่าไม่มีใครชอบโดนเหยียดไม่มีใครชอบโดนแบบ neglected จาก society หนูก็เข้าใจว่าเวลาคนจะมาเหยียดหนูมันไม่ใช่ปัญหาของหนูมันคือปัญหาของเขาที่มีความคิดแบบนั้นโอ้จริงใช่มันไม่แปลว่าหนูผิดอะไรแค่มีผิวแบบนี้ you know ถ้าเห็นคนผิวสีก็คุยกับเขาได้นะเขาจะไม่แบบ go away from me เขาไม่มีการแบบนั้นหรอกแล้วหนูแค่บอกว่าความคิดเห็นของพวกเราก็ไม่เหมือนกันเนาะก็ต้องพยายามเข้าใจหนูก็ดีใจนะคะว่าหนูยังอยู่ประเทศไทยเพราะว่าหนูคิดว่าหนู open minded มากขึ้นได้เจอคนไทยมากขึ้นก็เข้าใจความ mindset ของทุกคนนะหนูพยายามแบบ understand ทุกคนใช่ค่ะโอเคขอบคุณลิซซี่นะครับขอบคุณนะคะ thank you สวัสดีค่ะบ๊ายบายก็เอพิโซดเนี้ยเป็นเอพิโซดที่ผมอยากทำมานานมากแล้วให้ทุกคนเข้าใจจริงๆว่าแบบเรา embrace diversity จริงๆทางเชื้อชาติทางสีผิวทางวัฒนธรรมทางภาษาดังนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยติดตามช่องเราไว้เลยช่อง slangaholicofficial รายการวัฒนทีมแล้วพบกันเอพิโซดหน้านะครับ